แต่ก่อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์มันถึงขนาดเราได้เยอะจนต้องเททิ้งเปลี่ยนใหม่มันเยอะจนเหมือนอ่างทองคำใครลงไปเนี่ยเอามือจุ่มมาก็ได้แล้วเอามือจุ่มมาก็ได้แล้วจังหวัดสมุทรสาครได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญด้านการประมงและอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยอาชีพประมงเป็นอาชีพที่มีความสำคัญกับผู้คนและสร้างความเจริญทางด้านเศรษฐกิจตั้งแต่อดีตแม้ว่าปัจจุบันอาชีพประมงมีความสำคัญน้อยลงเนื่องจากผู้คนหันไปประกอบอาชีพอื่นโดยเฉพาะการทำงานในภาคอุตสาหกรรมรวมทั้งความเสื่อมโทรมจากทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งและทะเลก็คือจังหวัดสมุทรสาครนี่ก็ถือเป็นว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่ว่าอยู่ใกล้กรุงเทพคือถึงแม้เราเป็นจังหวัดเล็กๆเนี่ยแต่ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ติด1 ใน 5ของประเทศนะครับแล้วก็ในแง่ของที่สมุทรสาครเนี่ยก็จะมีที่จุดเด่นนะครับก็คือในเรื่องของการประมงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแปรรูปสินค้าประมงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งออกนะครับพวกสินค้าประมงต่างๆนอกจากนั้นเราก็มีพวกโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยที่สมุทรสาครนี่มีถึงประมาณ 6,000 กว่าโรงงานนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับตอนนี้ในส่วนของการประมงเนี่ยครับคือที่สมุทรสาครเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยก็ในเรื่องของการประมงเนี่ยก็เป็นอาชีพที่สำคัญมากนะครับแต่ปัจจุบันก็อาจจะมีความสำคัญน้อยลงเพราะว่ามีสาขาอื่นๆเข้ามาช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยในเรื่องของการประมงเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากของจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ผลผลิตจากที่ได้จากการประมงเนี่ยก็ทำให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องอะไรต่างๆนะครับทำให้จังหวัดเจริญขึ้นนะครับแล้วก็คนก็จะรู้จักสมุทรสาครก็ในเรื่องของการประมงเนี่ยเป็นหลักคำว่าเมืองสมุทรสาครเนี่ยมันมีความฝันของเมืองสมุทรสาครเลยคือเมืองประมงเนี่ยเมืองประมงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ทีนี้คำว่าเมืองประมงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็มีประมงมีประมงอยู่3ขนาดหลักๆนะอยู่ประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์ประมงนอกน้ำนะแต่ก่อนเนี่ยถามว่าเอาตัวกอเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยอยู่อ่าวตัวกอเนี่ยมันรวมด้วยถึง7 จังหวัดนะ7 จังหวัดตั้งแต่ชลบุรีชลบุรีบางปะกงฉะเชิงเทราบางปะกงนะบางปะกงก็ติดทะเลแล้วก็มาสมุทรปราการสมุทรสาครนะสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีแถมยังมีบางขุนเทียนกรุงเทพบางขุนเทียนที่ติดทะเลอีก5 กิโลเศษๆนะตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนแหล่งทองคำแต่เดิมเป็นเหมือนแหล่งทองคำเลยนะอุดมสมบูรณ์มากเนี่ยผมว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเอื้อด้วยแม่น้ำ5 สายหลักๆที่ลงอ่าวตัวกอมีแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำแม่กลองและแม่น้ำเพชรนี่5 สายมันพาวแร่ธาตุสารอาหารนะสารอาหารมาสู่ทะเลอ่าวตัวกอพออ่าวตัวกอเป็นทะเลโคลนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์มันถึงขนาดเราได้เยอะจนต้องเททิ้งเปลี่ยนใหม่นะครั้งที่ผมยังเล็กๆที่เตี่ยทำประมงเนี่ยใช้เรือใบเรือแจวนะใช้คนใสเล็กใสนะเอาคนเดินดันเอาก็ยังมันเยอะจนเหมือนผมสมมุติเล่าให้กับคนเด็กๆรุ่นนี้ฟังเหมือนอ่างทองคำใครลงไปเนี่ยเอามือจุ่มมาก็ได้แล้วการประมงในยุคเริ่มต้นเป็นรูปแบบการทำประมงพื้นบ้านเพื่อยังชีพยังคงใช้เครื่องมืออุปกรณ์จับสัตว์น้ำที่ทำจากวัสดุหาได้ง่ายในท้องถิ่น
มีวิธีการจับสัตว์น้ำแบบง่าย เช่น การช้อนกุ้ง การเดินใส่เคย การใช้แหจับปลา จากนั้นนำมาแลกเปลี่ยนซื้อขายภายในชุมชน หรือพื้นที่ละแวกใกล้เคียง ส่วนที่เหลือจากการขายก็นำมาแปรรูป เช่น กะปิ ปลาเค็ม ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้ง ต่อมาเมื่อมีการพัฒนาอุปกรณ์เครื่องมือ และเทคนิควิธีการจับสัตว์น้ำ เช่น อวน โป๊ะ เรืออวน เรือลากที่ใช้เครื่องยนต์ทำให้สามารถจับสัตว์น้ำได้เป็นจำนวนมาก ในการทำประมงของสมุทรสาครเนี่ยในสมัยรุ่นทวดเนี่ยก็จะใช้แรงเป็นหลักไม่ได้มีเครื่องยนต์ไม่ได้มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็จะเป็นประมงที่ทำอยู่บริเวณชายฝั่งถ้าเป็นส่วนมากแล้วก็เอาต้นแบบมาจากเพราะว่าต้นตระกูลเนี่ยอพยพมาจากเมืองจีนก็จะเอาต้นแบบประมงชายฝั่งจากเมืองจีนเนี่ยมาปรับใช้กับบริบทของประเทศไทยเพราะสมัยก่อนนี่ก็ต้องใช้แรงใช้แจวใช้พายใช้อะไรใบเรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะจับปลาเฉพาะปลาที่มันอยู่ผิวน้ำก็จะเป็นปลาทูฉลันปลาโคกแล้วก็ปลาไส้ตันที่เอามาทำน้ำปลาทะเลไปกับในครอบครัวแล้วก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆก็โดยที่ออกทะเลเองไปจับปลาเองเป็นไตเรือประมงเองจนทำไประดับหนึ่งในอดีตพอก็ออกตั้งแต่วัยเยาว์อยู่ละพอเติบโตขึ้นมาก็บวชเรียนแล้วก็เป็นทหารแล้วเคยไปเป็นทหาร2 ปีเป็นทหารเสร็จก็ออกมาก็ทีนี้เรือประมงเราเริ่มทำมากขึ้นแล้วก็ขึ้นมาบริหารอยู่บนบกพอรุ่นต่อๆมานี่เราก็เริ่มมีการวิวัฒนาการขึ้นมาเริ่มมีการใช้เครื่องยนต์ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยมันก็ทำให้การจับปลาในการประมงเนี่ยมันขยายตัวได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างสูงต่อมาเนี่ยภาครัฐเนี่ยเหมือนกับต้องการพัฒนาประเทศต้องการนำทรัพยากรที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ได้มีการทำเหมือนกับ MOU ร่วมกับทางรัฐบาลเยอรมันนี่เป็นประเทศแรกเลยที่นำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้กับประมงบ้านเราในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมฉบับแรกเลยมั้งสมัยนั้นน่าถ้าผมจำไม่ผิดที่รุ่นพ่อเล่ามาก็น่าจะเป็นจอมพลสฤษดิ์แหละเป็นคนเขียนแผนแม่บทขึ้นมาเทคโนโลยีของเยอรมันนี่ก็จะมีเครื่องยนต์เข้ามาแล้วเข้ามาประกอบการประมงเขาเรียกว่าเรือยนต์ทำให้มีประสิทธิภาพเนี่ยในการจับปลาเนี่ยสูงมากขึ้นทำให้การประมงของบ้านเราเนี่ยเกิดการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมีการเกิดของห้องเย็นโรงงานแปรรูปทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็วอ่ะแล้วฐานะทางเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็เติบโตแบบในปริมาณค่อนข้างสูงสมัยนั้นก็ไปจับประมงเราก็เติบโตมากในประเทศไทยเราเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทุกจังหวัดในอ่าวไทยในทะเลอันดามันก็จะมีจังหวัดติดต่อตั้งแต่ระนองลงไปถึงสตูลติดชายแดนมาเลเซียไทยเราก็อ่าวไทยนี้ก็ต้องแต่จังหวัดในอ่าวไทยเราไปถึงเขมรเวียดนามก็ไปจับหมดพอเติบโตแล้วพอมีสินค้าประมงเยอะทีนี้อุตสาหกรรมก็เกิดขึ้นมากการจ้างงานก็เยอะอุตสาหกรรมต่อเนื่องก็คือพวกทำขูดปลาแล่ปลาดองปลาซื้อปลามาผลิตแล้วส่งออกขายในประเทศบางส่วนก็เกิดกระบวนการแปรรูปก็สินค้านำไปขายต่างประเทศก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับประมงเจริญเติบโตหมดในอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมประมาณว่าตั้งแต่จำความได้นะเกือบ60 ปีชีวิตผมเนี่ย
จากนโยบายการพัฒนาเพื่อรองรับความเจริญเติบโตของพื้นที่เมืองตั้งแต่พุทธศักราช 2500 เป็นต้นมาได้ส่งผลให้เกิดความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสาครโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมมีจำนวนโรงงาน 6,000 กว่าแห่งเป็นแรงดึงดูดให้เกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างถิ่นและแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากรวมทั้งการขยายตัวของธุรกิจอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการประมงไม่ว่าจะเป็นโรงงานน้ำแข็งห้องเย็นโรงงานแปรรูปอาหารทะเลและธุรกิจขนส่งเดิมทีเราก็ค้าขายเล็กๆน้อยๆขายปลาอยู่ตลาดแล้วก็พอปลดจากการเป็นทหารก็ไปที่วงเวียนใหญ่ก็เห็นทำไมปลามันสดจังรับมาเยอะมากสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางเนี่ยปลาเปอร์เนี่ยเขาจะขนจากสะพานปลาจากตลาดขึ้นรถไฟวงเวียนใหญ่ไปขายผมก็เลยโอ้โหทั้งปลาทั้งสดทั้งใหญ่ทั้งเยอะราคาไม่แพงก็เลยหันเหชีวิตจากหาปลาขายเข็นปลาขายในตลาดเล็กๆก็เลยมาสมุทรสาครเมื่อในสมัยก่อนเนี่ยที่ว่าในภาคประมงเองเนี่ยเรายังไม่มีห้องเย็นหรือว่าที่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาซัพพอร์ตวัตถุดิบเราของเราเองเนี่ยอุตสาหกรรมแรกๆที่เราทำเพื่อจะรองรับวัตถุดิบปลาจากทะเลนี่ก็คือการทำปลาแห้งปลาเค็มน้ำปลาหมึกแห้งหมึกแห้งก็เป็นสินค้าอีกประเภทหนึ่งที่แบบเป็นที่นิยมมันก็จะแบบราคาก็ค่อนข้างสูงกว่าพวกปลาอะไรแบบนี้พอการอุตสาหกรรมหรือประมงเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นวัตถุดิบมันก็ยิ่งเยอะด้วยการสนับสนุนของภาครัฐด้วยอะไรด้วยนะก็มีการเริ่มทำห้องเย็นแล้วแปรรูปเป็นปลากระป๋องมั่งปลากระป๋องนี่เกิดจากพวกนี่แหละปลานี่แหละจำนวนที่แบบมันเยอะจนไม่รู้จะเอาไปไหนทำน้ำปลาก็ไม่ไหวแล้วก็ต้องมาแปรรูปที่จะมาทำเป็นปลากระป๋องแล้วก็ลูกชิ้นไปทำบดไปขูดเนื้อปลาเนี่ยแล้วก็มาทำลูกชิ้นมาทำปลาแผ่นปลาซูรุมิทำปูอัดก็คือปลานะครับเอาเนื้อปลาเนี่ยมาแล่แล้วก็ไปมีส่วนผสมซีอิ๊วสีเสืออะไรของญี่ปุ่นเนี่ยไอตัวซูรุมินี่เองนี่ก็คือเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเข้ามาจากนโยบายการพัฒนาเมืองสมุทรสาครได้นำพาผู้คนเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากด้านหนึ่งเข้ามาเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของพื้นที่แต่ขณะเดียวกันก็ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะการปล่อยน้ำเสียจากครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมส่งผลกระทบต่อความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรชายฝั่งทำให้จำนวนสัตว์น้ำลดน้อยลงประกอบกับความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่ไม่สามารถคาดเดาได้รวมถึงข้อระเบียบปฏิบัติทางกฎหมายที่เข้มงวดกับชาวประมงทำให้ช่องทางการทำมาหากินในอ่าวทองคำแห่งนี้เริ่มไม่สดใสเห็นได้จากเจ้าของเรือประมงหลายลำที่ตัดสินใจเลิกกิจการขายเรือหรือปล่อยทิ้งร้างไว้บนคานเรือหรือทิ้งจมลงทะเลถามว่าทรัพยากรที่เราเคยเห็นเราเคยทานเราเคยมันก็ไปหายไปทีละตัวสองตัวเพราะอะไรเพราะหนึ่งสัตว์หน้าดินเนี่ยดินเน่าเป็นแก๊สมันอยู่ไม่ได้มันก็จะเลือกสัตว์กลางน้ำกับสัตว์หน้าน้ำถามว่าสัตว์หน้าน้ำมันก็โคจรไปเรื่อยๆก็โคจรตามรอบฤดูกาลสัตว์กลางน้ำมันก็โคจรตามรอบฤดูกาลถามว่ามันอยู่นานได้ไหมมันอยู่นานไม่ได้เพราะหน้าดินธาตุแร่สารอาหารมันเสียไงแต่มันมามันก็จะไปแล้วมันมามันจะไปแล้วเพราะมันจมฝังดินไม่ได้นี่คือหัวใจตอนก่อนที่ว่าช่วงพีคมากๆเนี่ยจากชายฝั่งเนี่ยออกไป10 ไมล์ทะเลเนี่ยน้ำนี่มันจะแบบน้ำเสียเลยเพราะว่าด้วยเรามีเขื่อนเยอะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย30-40 ปีก่อนเนี่ยเวลาพอน้ำเหนือมันหลากมาเนี่ยมันดันน้ำเสียเนี่ย
หลุดวงโคจรออกไปเลย ออกนอกอ่าวตัวกอไปเลย แต่นั้นบอก10 ปีหรือ 20 ปีให้หลังมาเนี่ยพอเขื่อนมันเยอะๆเนี่ยแต่เราก็มีความจำเป็นนะว่าเราจะต้องเขื่อนความดันแรงของน้ำเนี่ยมันไม่พอมันผลักน้ำเสียเนี่ยไม่ออกทะเลลึกไม่พอมันก็จะตกตะกอนอยู่ชายฝั่งแล้วพื้นที่ชายฝั่งเนี่ยมันเป็นพวกที่เพาะเลี้ยงสัตว์ตัวอ่อนเนี่ยมันเกิดไม่ได้แล้วมันจะเกิดเป็นแก๊สเป็นนู่นเป็นนี่น้ำเสียเห็นได้ชัด ส่วนในแง่ของปัจจุบันนะครับของสมุทรสาครเนี่ยก็ในเรื่องของการประมงก็ยังมีความสำคัญอยู่นะครับแต่ว่าการประมงเนี่ยเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดด้านกฎหมายที่รัฐบาลออกมานะครับก็ทำให้การประมงของสมุทรสาครเนี่ยก็ทำได้ไม่สะดวกนะครับแล้วก็มีหลายคนที่อาจจะจำเป็นต้องเลิกทำอาชีพประมงไปนะครับเพราะว่าบทลงโทษเนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้ายแรงรุนแรงแล้วก็เขาปรับที่เป็นแสนเลยครับต่อรายเลยครับต่อคนอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะดำเนินอาชีพประมงได้นะครับคือปัจจุบันประมงนี่ก็ยังถือว่าสำคัญอยู่นะครับเพราะว่าจะมีพวกอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากประมงพวกแปรรูปอาหารทะเลแห้งแล้วก็มีเรื่องของอาหารทะเลส่งออกพวกนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนื่องจากประมงอาจจะทำได้ไม่มากเท่าที่ควรอย่างที่เคยนะครับก็วัตถุดิบต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศมาเพื่อที่จะมาทำแปรรูปนะครับคือนอกจากประมงแล้วเนี่ยนะครับก็จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็พัฒนาขึ้นก็จะมีพวกโรงงานต่างๆนะครับที่มาตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็ปัจจุบันก็มีมากกว่า 6,000 โรงงานนะครับซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ก็ทำให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสาครไปได้ดีนะครับแต่ว่าเนื่องจากมีโรงงานเยอะก็ต้องการแรงงานเยอะนะครับคนที่เป็นคนท้องถิ่นในสมุทรสาครเองเนี่ยก็มีไม่ได้เยอะนะครับอาจจะประมาณสัก 300,000-400,000 คนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยเมื่อมีโรงงานจำนวนค่อนข้างเยอะขนาดนี้ก็ต้องการแรงงานนะครับต่างด้าวที่จะมาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดสมุทรสาครก็จะเป็นจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะพม่าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งในภาพของแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็อยากจะให้มองว่าเขามาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นเหมือนผู้ร่วมงานของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติที่ดีต่อเขานะครับเพราะว่าบางครั้งเราจะมองว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาแย่งงานคนไทยหรือทำให้เกิดปัญหากับพื้นที่ได้นะครับแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็เป็นกลไกสำคัญนะครับของจังหวัดในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะเข้าไปอีกก็คือการขยายเรือเพื่อจะออกไปทำการจับปลาที่ต่างประเทศจับปลานอกน่านน้ำแล้วนอกน่านน้ำประเทศแรกๆที่เราไปจับปลาก็คือเขมรเวียดนามแล้วก็จะไปต่อด้วยมาเลเซียพม่าอะไรย่านนี้ก่อนในช่วงแรกๆต่อมาก็จะไปถึงอินเดียศรีลังกาบังกลาเทศจนถึงแอฟริกาตะวันออกเยเมนไนจีเรียโซมาเลียอะไรมาดากัสการ์อะไรอย่างเงี้ยเราไปทั่วหมดเลยแล้วอีกประเทศหนึ่งที่สัตว์น้ำนี่เยอะมากเลยก็คือเป็นแหล่งวัตถุดิบของเราค่อนข้างเยอะเลยก็คืออินโดนีเซียเพราะว่าอินโดนีเซียเกาะก็เยอะแล้วปริมาณปลานี่เขามหาศาลมากเลยแต่สุดท้ายก็คือกฎหมายระหว่างประเทศมาก็ควบคุมก็ต้องหดตัวลงมาณปัจจุบันนี้ประมงนอกน่านน้ำก็คือเป็นศูนย์เลยทำให้เราไม่มีวัตถุดิบเนี่ยที่จะมาป้อนโรงงานอุตสาหกรรมเราก็ต้องนำเข้าผมว่าเรื่องของการศึกษานี่มันก็มีส่วนสำคัญนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยภาคการศึกษาที่เกี่ยวกับเรื่องของประมงตรงๆเนี่ยโดยที่ไม่เกี่ยวกับงานวิจัยพันธุ์สัตว์น้ำนู่นนี่นั่นนะ
อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่มีหลักสูตรทางด้านนี้เลยทั้งที่ประเทศเราเนี่ย22 จังหวัดเนี่ยติดชายฝั่งทะเลหมดเลย แต่เราไม่มีองค์ความรู้เลยเกี่ยวกับทางด้านประมงทั้งหมดองค์ความรู้ที่มันเป็นจริงๆเนี่ยไม่ใช่องค์ความรู้แบบสัตว์นี้พันธุ์นี้สายพันธุ์นี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบพอไปปฏิบัติจริงเนี่ยแล้วปฏิบัติไม่ได้การปลูกฝังในเรื่องของการศึกษาเนี่ยในทางด้านเนี่ยผมว่ามันน้อยอ่ะแล้วถ้าให้เขาไปเรียนรู้เองมันก็จะเป็นแบบเดิมๆนะเขาก็จะจับแบบทำลายล้างนู่นนี่นั่นอะไรเขาไม่เข้าใจอ่ะเขาจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของรายได้เรื่องระบบอะไรอย่างเงี้ย ท้ายสุดเมืองประมงอาจเป็นเพียงคำขวัญให้ลูกหลานชาวสมุทรสาครเท่านั้น หรือเราในฐานะผู้บริโภคอาจต้องซื้อวัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศแทนการบริโภคอาหารทะเลภายในประเทศก็เป็นได้